3 สัญญาณอันตรายที่บ่งบอกได้ว่าเขาไม่ได้รักคุณจริงสัญญาณที่ 1เขาจะไม่พูดถึงเรื่องอนาคตของคุณและเขาในขณะที่คบกันเขาจะไม่พูดถึงมันเรื่องอนาคตของเราว่าไม่มีแผนอนาคตว่าอีกกี่เดือนอีกกี่ปีเราจะแต่งงานกันเขาจะไม่พูดถึงมันสัญญาณที่ 2เขาจะไม่กล้าบอกเพื่อนเขาไม่กล้าบอกพ่อแม่เขาไม่กล้าบอกใครว่าคุณเป็นแฟนเขาไม่กล้าเปิดเผยในที่สาธารณะว่าคุณเป็นแฟนเขาสัญญาณที่ 2สัญญาณที่ 3เขาจะไม่มีเวลาให้คุณเขาจะบอกว่าไม่ว่างอย่างนั้นไม่ว่างอย่างนี้เอาง่ายๆเลยก็คือเขาเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่าคุณเขาไม่ได้รักคุณเขาจะบอกว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณเขาจะบอกว่าเขาติดงานบ้างอันนี้บ้างแต่เข้าใจนะบางคนติดงานจริงแต่ว่าจริงๆแล้วคนเราจะงานเยอะแค่ไหนก็ช่างเขาจะหาเวลาว่างจนได้ถ้าเขารักคุณจริงนะนี่คือสัญญาณข้อที่ 3จบสัญญาณ3อันตราย3สัญญาณอันตรายที่ผมบอกได้ว่าเขาไม่ได้รักคุณจริงก็คือนั่นแหละ1เขาไม่ได้แผนอนาคตกับเรา2เขาไม่กล้าเปิดเผยตัวเราว่าเป็นแฟน3เขาจะบอกว่าเขาไม่มีเวลาว่างให้เราสำหรับวันนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ